ฮวงจุ้ยในใจอันดับหนึ่งพี่จ๋าเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากบางคนรวยบางคนก็ไม่ได้มีความสุขเพราะคนนั้นคับอารมณ์กันนึกออกใช่ไหมแสดงว่าเราต้องเน้นอะไรด้วยใจคนให้เปิดก่อน positive thinking มีความสุขกับมันให้ได้ก่อนแสดงว่าพี่ต้องจัดอะไรผมช่วยจัดใจคนด้วยบางคนยังมีวิธีคิดที่ผิดเมื่อวิธีคิดผิดการกระทำก็นำผลอันผิดพลาดมาได้ง่ายเช่นมักง่ายไม่รอบคอบประมาทเวลาทำอะไรต่างมันก็ไม่ก่อประสบความสำเร็จที่มั่นคงเท่าที่ควรนะก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดดังนั้นเวลาการไดหรือเป็นดูฮวงจุ้ยต้องดูอะไรด้วยวิธีคิดของคนด้วยแสดงว่าฮวงจุ้ยในใจคือวิธีคิดต่อไปข้อที่สองฮวงจุ้ยบนร่างกายพี่จ๋าเมื่อจิตใจมันได้ผิวพรรณหน้าตาราศีเป็นไงบ้างพี่จ๋าอ่านกายรู้ใจถ้าจิตตกจิตทุกข์เนาะครับร่างกายทรุดโทรมความใส่ใจความสะอาดสะอ้านแววตานึกออกใช่ไหมครับมันก็เปลี่ยนไปนึกออกใช่ไหมแต่ฮวงจุ้ยบนร่างกายไม่ได้มองแค่ราศีบนตัวเราอย่างเดียวนะเสื้อผ้าหน้าผมความเหมาะสมมีผลไหมบุคลิกภาพน้ำหนักส่วนสูงอะไรต่างๆการดูแลให้มันเหมาะสมกับเพศวัยและกาละนี่ฮวงจุ้ยบนร่างกายสำคัญนะเราต้องจัดต้องปรับด้วยข้อที่สามเราเรียกว่าฮวงจุ้ยอาคารบ้านเรือนพี่เห็นไหมสำนักฮวงจุ้ยส่วนใหญ่จะหลงข้อนี้กันจริงไหมเน้นว่าจัดบ้านแล้วมันดีอย่างเดียวแต่ไม่เคยมาย้อนกลับมามองว่าใครมันอยู่ในบ้านบ้านมันส่งผลที่ใครดังนั้นเราจึงหลงกันมาว่าต้องบ้าเคสไอ้เคสพวกเนี้ยเอาไว้หลอกแดกหากินกับลูกศิษย์โง่ๆก็เลยไม่ใช่มีลูกศิษย์โง่ๆเพราะเวลาเรียนแล้วแทบไม่ต้องใช้เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องรายละเอียดข้อที่สี่ก่อนฮวงจุ้ยแห่งจริตศรัทธาจำได้ไหมความเชื่อก่อเกิดปาฏิหาริย์ข้อนี้มันจะประสานกับใจด้วยนะในข้อที่หนึ่งเพราะต้องทำให้เขาเชื่อมั่นตัวเองแล้วทำให้เขามีเป้าหมายเวลาเขามีความเชื่อมั่นตัวเองและมีเป้าหมายที่ดีนึกออกไหมครับแรงจูงใจที่จะผลักดันตัวเองให้ไปแสดงว่าข้อที่สี่มันเหมือนเป็นเคล็ดหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างนึกออกไหมครับที่เป็นตัวตายตัวแทนหรือตัวช่วยที่เป็นพลังพิเศษในศรัทธาของคนเราจะต้องเรียนกันสี่บริหารสี่นัยยะเนี่ยเราไม่ได้เรียนแค่จัดบ้านอย่างเดียวเรียนต่อว่าถ้าไม่ได้ผมไม่คืนเงินแล้วไว้เขาปากช้าถ้าขึ้นจั่วมาไม่ดีผมก็เดินออกมาห้องแล้วเพราะผมไม่เชื่อฮวงจุ้ยดีมากผมบอกแล้วคุณต้องทำให้มีชื่อดังนั้นเราจะบอกว่าคำว่าฮวงจุ้ยพี่พับบอกแล้วถ้าเราไม่สอนด้วยเหตุผลแต่เราจะติดคำหนึ่งนะฮวงจุ้ยคือคำว่าอะไรรู้ไหมอัปมงคลคืออะไรนึกออกใช่ไหมเพราะฮวงจุ้ยชอบพูดกันจังสิ่งนี้มีมงคลสิ่งนี้เป็นอัปมงคลไม่ดีนะพี่ก่อนในความรู้สึกพี่ในความคิดพี่เลยคำว่าอัปมงคลคืออะไรของผมยึดหลักเดียวคือคำว่าอัปมงคลคือสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมนั่นก็เป็นหัวใจเกินแต่ก็ถูกพี่ล่ะถูกถ้าจะเป็นเกี่ยวกับบ้านก็คือแบบมีการเกี่ยวกับความตายอยู่ในบ้านบ่อยๆเลยครับนั่นก็เป็นปลายของดีเทลนะสิ่งที่เกิดแล้วทำให้เราไม่สบายใจนั่นคือสิ่งที่เป็นหัวใจตัวเหมือนกันนะเหมือนอีกแล้วเซ็นสำเนาถูกต้องอะไรอีกก็คือสิ่งที่เกิดในบ้านทำให้เราอึดอัดไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่ทำให้เราคิดมากจิตตกเราแรงคุณพี่ล่ะมงคลก็คือสิ่งดีงามใช่ไหมคะแต่มงคลคือสิ่งที่ดีงามแจ่มเลยเป็นสิ่งที่แบบแล้วมันอาจจะทำให้ความรู้สึกไม่ดีโอเคคุณพี่ครับเอาป่วยพี่ครับเวลาพูดความสวยหันซ้ายหันขวาอย่ามองหน้าตรงเลย
อะไรเอ่ย ความรู้สึกที่ทำให้เราไม่สบายใจอะไรเนี่ย ได้คุณพี่ครับ ความรู้สึกไม่สบายใจของเรา สำเนาถูกต้องเลยนะเนี่ย ได้พี่จ๋า สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดี อย่างนี้ป่ะ ใช่เลย อย่างนี้ยไม่ดีพี่ครับ ก็คล้ายๆแหละมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้ส่งผลดีกับเจ้าของบ้านนั้นๆเลย ความสกปรกครับความสะอาดที่มีใจ แม้แต่ความขี้เกียจด้วยนะ แม้แต่ความ over acting หรือการ over ในการใช้ชีวิต อะไรที่เกินสมดุลอัปมงคลได้หมด กระแสน้ำพัดเอื่อยๆไม่เคยทำให้เรือล่มนึกออกใช่ไหมแต่เวลากระแสน้ำรุนแรงมากเกินหรือน้ำมากเกินไปหรือกระแสเชี่ยวรุนแรงคำว่าอัปมงคลนะที่น้อยมากก็อัปมงคล มันจะมีระดับของคำว่าสมดุล แต่เกินสมดุลมากๆก็กลายเป็นอัปมงคล แสดงว่าเลนส์แห่งความเป็นอัปมงคล มันปิดหน้าปิดหลังของความเป็นมงคลนะ ขาดก็แปลว่าอัปมงคล เกินก็แปลว่าอัปมงคล อัปมงคลมีเส้นบางๆคือสมดุล ขอโทษความมงคลมันมีแค่เส้นบางๆคือสมดุลนึกออกไหมครับ แต่เส้นหนาๆมันเป็นอัปมงคลทั้งบนและล่างท่านอาจารย์อัปมงคลคืออะไรเฮ้ยโชคหลอกลวงอยู่เมื่อกี้ที่อธิบาย ผมพูดง่ายๆก็คือถ้าในบ้านก็คือแค่นั้นแหละแต่เราใช้เงิน ได้จดตามโชคนะเดี๋ยวแล้วเสียเพิ่งจด ลองดูก่อนว่าโชคสรุปเป็นยังไงอัปมงคลมีอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ พี่ชอบมองว่าฮวงจุ้ยจะต้องเป็นเหลี่ยมมุมเหลี่ยมตึกช่องลมถนนทางสามแพร่งผิดแล้ว ลูกหัวตัวเมียของพวกพี่ก็เป็นฮวงจุ้ยและสิ่งแวดล้อมส่วนหนึ่งคำว่าฮวงจุ้ยแปลว่าทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราพี่ครับ เราไปอาศัยที่มันมีกลิ่นเหม็นนึกออกใช่ไหมเรารู้สึกว่าหงุดหงิดกับมันนี่เลยอัปมงคลใช่ไหมแต่คนคนหนึ่งอยู่บ้านที่มีกลิ่นหอมมาก แต่เมียไม่เคยเข้าใจเขาแล้วพูดจาแดกดันให้เขาเจ็บใจน้อยใจตลอดเวลา อันไหนมันปากเหม็นกว่ากันนึกออกใช่ไหมดังนั้นนะครับ คนน่ะตัวร้ายเลย ฟังไว้ก่อนนะเมื่อกี้เราเรียน4 ข้อฮวงจุ้ยในใจบนร่างกายเคหสถานแล้วก็ศรัทธาใช่ไหมฟังไว้ก่อน อันดับ 1แต่ว่าสำคัญที่สุดฮวงจุ้ยหรืออัปมงคลที่พิฆาตมาโดนใจ เจ็บปวดที่สุดมากกว่าไอ้แค่ข้อที่3ที่เรียกว่าเคหสถานจริงไหมเหลี่ยมมุมตุดพุ่งมานะระวังอุบัติเหตุการผ่าตัดแตกแยกนึกออกใช่ไหมล่ะจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ง่ายแต่ขอโทษนะครับ จิตใจเขาไม่มีความสุขเลย แล้วก็โดนดูถูกจากคนที่เขารักที่สุดละอันไหนเจ็บปวดกว่ากันอันไหนเป็นอัปมงคลที่เกิดขึ้น ดังนั้นนิยามที่โชคจะบอกเลยว่า อัปมงคลคือทุกอย่างรอบตัวไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของที่มีผลต่อร่างกายและจิตใจ ทั้งทางตรงและทางอ้อม อันไม่ก่อเกิดความสุขความยินดี อัปมงคลนะครับ ประกอบไปด้วยคนสัตว์สิ่งของที่ส่งผลต่อกายและใจนึกออกใช่ไหมที่ส่งผลต่อกายและใจในทางที่ไม่มีความสุขไม่มีความน่ายินดี แค่ทุกข์กังวลเครียดเจ็บตัว เจ็บใจ เจ็บกายเจ็บใจนึกออกใช่ไหมครับนี่แหละอัปมงคลดังนั้น วันนี้พี่ต้องตีแผ่ให้ได้ก่อนว่า อัปมงคลในบ้านมีอะไร แต่พี่ครับมันมีเคสอยู่เคสหนึ่งเอาไปตั้งได้เลยรับรองแก้ได้หมดทำใจถ้าทันคำมะก็คือว่าปล่อยวางนึกออกใช่ไหมก็คือมันเป็นอย่างนั้นแต่ฟังไว้ก่อนนะบางอย่างที่ผิดละไว้ก่อนยังไม่ต้องแก้ไปกระตุ้นอันไหนที่ทำได้ดี ฟังไว้ก่อนนะครับมีการตลาดขั้นเทพอยู่ข้อหนึ่งส่งเสริมจุดแข็งจุดเด่นแต่อย่ารอแก้ที่จุดอ่อนทำธุรกิจนะครับอย่ารอแต่แก้จุดอ่อนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปลุกตลาดเป็นไงบ้างกระแสหมดไหมคู่แข่งขันแข็งแรงไหมเหมือนโตโยต้าไงรถของเขาดีมากยิ่งไฮบริดนะครับแล้วสุดท้ายนะขายไปได้2 ล้านคันเรียกคืนมาแก้ไขใหม่เพราะอะไรนะครับโตโยต้านาไฮบริดเป็นเจ้าแรกๆนึกออกใช่ไหมผลคืออะไรไอ้พวกอะไรนะทำตลาดนาฬิกาเยอะมากเลยนะ
แต่เรียกคืนมาเป็นล้านคันเห็นไหมก็เลยบอกเพราะอะไรนะกำลังจะบุกตลาดเพราะเขาพิจารณาทั้งแบตเตอรี่มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังขับนึกออกไหมครับที่มีแรงม้าค่อนข้างมากนั่นคือจุดแข็งเขาทำตลาดบุกไปก่อนเลยแล้วสุดท้ายเรียกคืนมาบอกว่าแอร์แบ็กมีปัญหาชิปบางอย่างมีปัญหามันไม่ได้แปลว่าเพอร์เฟกต์ถ้าเขาบอกว่ารอแต่แก้เป็นไงบ้าง ไม่ได้ครับ ไม่ได้ขายดังนั้นการทำธุรกิจหรือการทำชีวิตหรือการบริหารบ้านเรือนด้วยฮวงจุ้ยอะไรเป็นจุดเด่นได้ทำให้เรามีความสุขก่อนแล้วจุดด้อยไม่ค่อยมานั่งกบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องกบจุดด้อยอยู่แล้วนะเพียงแต่บางอย่างมันยังแก้ไม่ได้นะเฉพาะนี้ตอนนี้ใช่ไหมครับไปทำอื่นให้มันรู้สึกว่ามีทางออกมากกว่าแสดงว่าฮวงจุ้ยถ้าผิด1จุดไปแก้ดีให้เพิ่มกลายเป็น2 point หรือ2คะแนนตรงนี้มัน-1ทำยังไม่ได้ยังไม่พออะไรที่มันทำแล้วมันบวกขึ้นมาเป็น2แต้มบ้างเพื่อเอามาชดเชยกับ1แต้มที่ยังไม่สามารถจะแก้เกมได้ฮวงจุ้ยต้องเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะฮวงจุ้ยมี4สเต็ปของมันนี่ออกใช่ไหมครับที่เราเรียกกันว่าใจกายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ศรัทธาจริงๆในศรัทธามันก็คือพูดยากนะเพราะมันเรื่องว่าบางครั้งก็อิทธิปาฏิหาริย์หรือพลังที่เหนือโลกหรือซิกเซนที่มันสัมผัสได้เรียนหลวงพ่อคูณป้องกันปกป้องอุบัติเหตุได้แต่หลวงพ่อคูณนะครับเบ้นคว่ำมา2 รอบคานออกมานึกออกใช่ไหมกับลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดได้ขับเบ้นในคันขาวๆไปคว่ำตกคลองตกร่องถนนกำลังจะบอกว่าเห็นไหมเวลาศรัทธาท่านก็เลยพูดของข่าวเลยว่าอย่าว่าแต่120แค่80กูก็ลงแล้วนั่นก็ความจริงมันอยู่ที่ว่าศรัทธาบางคนได้ห้อยเหรียญนะครับเป็นสมเด็จนะอุ้ยบอกว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายแต่มันปลอมแต่ผ่านอุบัติเหตุต่างๆก็เพราะพระองค์นี้เท็จจริงแท้ปลอมอยู่ที่ใจคนพระบางคนนะเวลากรรมการเอามาหลอกขายแต่ไม่ได้ผ่านพิธีก็บอกว่าผ่านพิธีแล้วเวลาคนซื้อว่าเชื่อว่าผ่านพิธีแล้วทั้งๆมันไม่ได้ผ่านแม่งศักดิ์สิทธิ์ลดความชนยุบยู่ยี่แต่ทำไมกูรอดนั่นต่างหากแสดงว่าศรัทธาก่อเกิดปาฏิหาริย์ทำอะไรก็แล้วแต่จงมีแรงศรัทธาที่แน่ๆศรัทธาอันดับแรกที่พี่ต้องมีศรัทธาตัวเองก่อนว่าฉันคือความเพอร์เฟกต์ในความเป็นฉันเพราะไม่มีคนอื่นเป็นพี่ได้อย่าไปมองว่าเขาหล่อเขารวยเขาสวยเขาจนพี่ถูกพระเจ้าประทานมาให้ในความเพอร์เฟกต์ในความเป็นพี่แล้วไม่ต้องไปอิจฉาใครนะเด็กเดี๋ยวกูเจอมึงนะมึงตายแน่เลยเพราะกูอิจฉามึงอยู่ดังนั้นก็เลยบอกว่าวิชาฮวงจุ้ยอย่าไปมองว่ามันต้องเป็นหลักการอย่างจ๋าๆจริงๆมันเป็นแค่พลิกอีกด้านหนึ่งมันก็แค่ความอยู่ยังไงกับธรรมชาติและอยู่ในความเป็นจริงให้ได้แค่นั้นเองดังนั้นอัปมงคลฟังใหม่นะที่อัปมงคลคือสิ่งแวดล้อมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของบ้านเรือนอาศัยหรือทรัพย์ต่างๆที่เราเห็นทุกอย่างเลยนะที่มีผลต่อร่างกายและจิตใจอันส่งผลไปไม่ได้ก่อเกิดในเรื่องความสุขหรือความน่ายินดีกลายเป็นความทุกข์ความวิตกความกังวลหรือความเจ็บตัวนี่คืออัปมงคลทั้งหมดดังนั้นกระซิบนะครับอย่าเสือกมาถามอาจารย์อัปมงคลคืออะไรนะตบหัวหลุดกิ้งกูกับเลยนะเพราะถือว่านี่คือความเป็นจริงแล้วนะแล้วถ้าถามว่ามงคลคืออะไรกายใจมีความสุขจบความเป็นมงคลก็ตรงข้ามเลยแสดงว่าทั้งกายและใจอันประกอบสัมพันธ์ไปด้วยคนสัตว์สิ่งของแล้วเรามีความสุขกับมันแสดงว่าบ้านใหญ่โตรวยใช่ว่าจะต้องมีความสุขเสมอบ้านเล็กก็สามารถมีความสุขได้ก็มีความเป็นมงคลได้ปริมาตรของความรู้สึกและอารมณ์ไม่สามารถวัดด้วยเครื่องตวงมันเป็นความรู้สึกเฉพาะบุคคลดังนั้นความมีมงคลอยู่ที่ความพอใจของคนด้วยแต่อย่าดัดจริตทำไม่ได้แล้วอ้างว่าแค่นี้กูก็พอแล้วต้องยอมรับว่าไม่ได้คือไม่ได้โชคชอบคำว่าความพอเพียงแต่ความพอเพียงใช้ไม่ได้ในวัยเริ่มต้นที่จะสร้างตนเพราะถ้าสร้างตนบอกว่าพอเพียงเมื่อไหร่ปุ๊บมึงไม่มีความก้าวหน้าแล้วแต่ชีวิตจะมีภาระเพิ่มดังนั้นความพอเพียงจะสวยหรูมากเมื่อรวยหรือพร้อมความพอเพียงจึงเกิดแต่ลองไม่มีจะแดกแล้วบอกว่าพอเพียงหาเช้ากินค่ำลองป่วยลองไม่ได้ทำงานดูสิก็ไม่มีจะแดกเลยนะ
ดังนั้นความพอเพียงเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนที่พร้อมไม่ต้องเหนื่อยมาก แต่มีหลายคนทำไม่ได้ก็อ้างว่าแค่นี้ฉันก็โอเคแล้วแหละมันก็มีอีกนะอ้างในความพอเพียงอย่างนี้นี่คือความเป็นจริงของชีวิต แต่จะยอมรับกันได้หรือไม่ได้ เพราะอะไรทุกคนอยากมีเงินเดือนขึ้นทุกปี แสดงไม่ได้มีความพอเพียงแต่เวลาไม่ขึ้นเฮ้ยแค่นี้ฉันก็อยู่ได้นึกออกไหมเพราะคิดว่าดีกว่ามาไล่กูออกไงก็แค่นั้นเองก้าวไก่นิดหนึ่งธรรมะไม่ได้ช่วยตอนทำธุรกิจนะตอนเริ่มทำธุรกิจ แต่ธรรมะจะมีคุณค่าที่สุดตอนธุรกิจเจ๊งทำใจปล่อยวางนี่เลยธรรมะไม่เคยช่วยให้คนตอนเริ่มต้นทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จนะเพราะเวลาอะไรต้นทุนแค่นี้การแข่งขันตลาดสูงต้องมีค่าโฆษณามากก็ต้องบวกกำไรมากธรรมะบอกว่าแพงไปเอาเปรียบเขาไปหรือเปล่ามอมเมาเขาไหมมันทำให้ทำธุรกิจไม่ได้ใช่ไหมดังนั้นธรรมะไม่ได้มีคุณค่ามากมายเท่ากับตอนธุรกิจเจ๊งธรรมะจะมีคุณค่าที่สุดเลยนี่คือเรื่องจริงเพราะตอนที่พี่ทำธุรกิจพี่ต้องแข่งขันถ้าพี่รู้สึกว่าตอนขึ้นก็ต้องโกย ก็มันก็ต้องกอบโกยกระแสยิ่งมาพี่ก็ต้องนะใส่ให้เต็มที่ กระแสมาก็ต้องไม่เกาะ น้ำขึ้นให้รีบตัดนะแต่เวลาเจ๊งวิ่งเข้าหาธรรมะนะครับพี่แล้วค่อยกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้เร็วอันนี้คือความเป็นจริงดังนั้นอย่าดัดจริตเฟกตัวเองว่าอู้เนี่ยอยู่กับธรรมะมาทั้งชีวิตธรรมะแปลว่าสมถะถ้าจิตใจไม่เอาดังนั้นจดไว้เลยนี่คือไม้ตายฮวงจุ้ยไปดูฮวงจุ้ยบ้านใครรูปพระอรหันต์เยอะแยะไปหมดอย่าไปเสือกพูดในเรื่องความโลภเขาให้มากเพราะสุดท้ายเขาจะพูดว่าพอเพียงปล่อยวางเข้าใจโลกถ้าพี่ไปคันบอกพี่ต้องทำอย่างนู้นพี่ต้องอย่างนี้นะแต่คนพูดอย่างนี้สังเกตไหมส่วนใหญ่ไม่ได้มีหลักการที่มั่นคงเพราะอะไรนะครับเวลาเฟลหรือเป๋ที่วิ่งเข้าหาธรรมะก็คืออยู่กับธรรมะรู้สึกว่ากูมีความสุขแต่ธรรมะอยู่ในสังคมที่จอมปลอมอยู่นะเพราะทุกวันนี้เป็นไงบ้างต่อให้พระอาจารย์ดังแค่ไหนนะครับก็มีลูกศิษย์จำพวกตอแหลขี้ช่อขี้นินทาอยู่ทุกสำนักเลยแล้วเป็นลูกศิษย์ใกล้ตัวด้วยส่วนใหญ่เป็นศิษย์เอกด้วย ติดตัวเลย นึกออกใช่ไหมหากินกับแต่พระอาจารย์บริสุทธิ์สุดแสนจะดี แต่ตัวลูกศิษย์รายล้อมนั่นคือความจริงเราก็ต้องมองดังนั้นธรรมะจึงเป็นแค่เปลือกที่เราจะเข้าถึงจึงกลายเป็นพุทธพาณิชย์ดังนั้นโชคพูดนิดหนึ่งนะเวลาไปดูฮวงจุ้ยที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเจอในรูปพระเจ้าเยอะๆของเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากอย่าไปแตะต้องแตะอะไรวิธีคิดแตะนิดหนึ่งตรงที่ว่าเอาชีวิตเทียบด้วยชีวิตนะความสำเร็จของคนไม่สามารถเทียบได้กับใครถามเขาประโยคง่ายๆพี่ครับปัจจุบันนี้ถ้าเทียบกับอดีตที่ผ่านมาพี่มีความสุขความพร้อมในเรื่องเงินทองรถบ้านดีกว่าอดีตแล้วหรือยังแต่ถ้าพี่เคยมีบ้านตั้งหลายหลังปัจจุบันนี้เจริญรั่วจริงไหมพี่เคยมีบ้านพี่เคยมีรถเบนซ์คำว่าเคยมีมันแปลว่ามันไปแล้วแสดงว่าการเทียบความสำเร็จของคนอย่าไปเทียบกับใครเทียบกับตัวเขาเองให้เขาตอบเองพี่ครับถามจริงชีวิตในปัจจุบันนี้ครับเทียบกับอดีตอันไหนฟู่ฟ้ากว่ากันถ้าเขาบอกว่าปัจจุบันพี่ครับแสดงความยินดีด้วยปัจจุบันนี้พี่ประสบความสำเร็จแล้วแต่ถ้าเคยมีแต่ก่อนพี่ดีกว่านี้ตั้งเยอะพี่ครับสถานภาพตอนนี้พี่อยู่ในความว่าล้มเหลวถ้าเทียบกับอดีตกราฟมันเคิร์ฟมันต่ำลงนี่มันไม่ได้เชิดหัวขึ้นรู้ไหมครับชีวิตของเรามันจะมีคำว่ากราฟในการขึ้นลงของจังหวะชีวิตเหมือนกระแสตัวเลขของรายได้แต่ถ้าเราดรอปลงแล้วมาอยู่ในระดับนี้ทั้งมันเคยขึ้นสูงนั้นแสดงว่าเราผิดพลาดชีวิตที่มั่นคงดีนะครับมันต้องเชิดหัวขึ้นไปตลอดอย่างนี้เราก็ต้องตรวจสอบด้วยเพราะมันคือการดูฮวงจุ้ยจริงๆฟังการแก้ปัญหาของโชคบอกความลับไว้แล้วนะโชคแก้ที่วิธีคิดและการจัดการคนฮวงจุ้ยยิ่งสำเร็จเดี๋ยวโชคยกตัวอย่างพวกพี่จะคิดเลยว่าเพราะอะไรกลับมาพูดคำว่าสร้างจุดเด่นเน้นจุดขายเพิ่มช่องทางใหม่นี่คือหัวใจฮวงจุ้ยในการทำธุรกิจของโชคที่เรียกว่าฟ้าดินโคลนยกตัวอย่าง
เข้าประเด็นนะ เห็นภาพกับมันให้ได้นะ แล้วค้านหรือแย้งโชคให้ได้ ร้านค้าหนึ่ง มีคนเปิดร้านขายของนะ มีคนผ่านหน้าร้านเยอะมาก เป็นพันๆประมาณ 4-5,000 คน แต่เข้าร้านเดินเข้ามาในร้านแค่วันละ100 คน เข้ามาแค่วันละ100 คนนะ แต่มียอดซื้อจริงแค่20 คน แสดงว่าเข้ามา5ซื้อ1อัตราส่วนซื้อ1